ตอนนี้นะครับเราอยู่ในบ้านหลังที่พิเศษมากๆหลังนึงนะฮะบ้านหลังนี้มีชื่อว่าบ้าน55สาทร15นะครับเขาเป็นบ้าน5ชั้นที่ตั้งอยู่บนเนื้อที่ดินขนาดประมาณสัก30กว่า40ตารางวาเท่านั้นเองนะครับแต่สามารถสร้างออกมาเป็นบ้านขนาด400ตารางเมตรได้แล้วมีดีไซน์ที่แปลกตาสุดๆสไตล์ของบ้านเป็นบ้านแบบโมเดิร์นจัดเลยทุกคนแต่ที่แปลกกว่านั้นนะฮะคือเขาตั้งอยู่ในซอยสาทร15มันอยู่ห่างจาก BTS สุรศักดิ์300 เมตรเท่านั้นเองทำเลใจกลางเมืองมากๆซึ่งผมไม่คิดว่ามันจะมีบ้านหน้าตาแบบนี้มาตั้งอยู่ตรงนี้เลยนะครับราคาขายของบ้านหลังนี้อยู่ที่115ล้านบาทข้างในจัดเฟอร์นิเจอร์มาอย่างจัดเต็มใช้วัสดุระดับท็อปทั้งหมดเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูกันว่าบ้านหลังนี้เขามีอะไรบ้างไปชมกันก่อนอื่นนะฮะเราจะเริ่มสตาร์ททัวร์ของบ้านหลังนี้จากทางเข้าของเขาก่อนนะครับบ้านหลังนี้มีทางเข้าอยู่2ส่วนนะจุดแรกคือจุดที่ผมยืนตรงนี้มันจะเป็นทางลงจอดรถส่วนอีกด้านหนึ่งเนี่ยมันจะมีทางเข้าสำหรับคนเดินเข้าอยู่นะครับบางทีเรากลับบ้านจากรถไฟฟ้าเดินเข้าซอยมาอะไรเงี้ยเราใช้ทางเข้าอีกจุดหนึ่งได้นะซึ่งผมว่าหน้าบ้านฝั่งที่คนเดินเข้ามันจะดูมีความแบบเป็นบ้านที่ไม่เหมือนบ้านคนไทยเป็นบ้านเหมือนบ้านอยู่ต่างประเทศบ้านญี่ปุ่นอะไรเงี้ยซึ่งน่ารักดีนะครับส่วนทางเข้าทางฝั่งนี้จะเป็นที่จอดรถซึ่งจะสามารถจอดรถได้2คันถอยเข้ามาแบบนี้นะครับแล้วก็ประตูทางเข้าบ้านเนี่ยมันจะอยู่ด้านหลังผมตรงนี้แต่ก่อนที่จะเข้าไปจะขอพาดูห้องนี้ก่อนห้องนี้มันจะเป็นผมขอเรียกมันว่าห้องเวิร์กช็อปแล้วกันนะคือมันจะเป็นห้องอเนกประสงค์ที่เราสามารถใช้ทำงานอดิเรกส่วนตัวของเราได้มันจะเป็นห้องที่อยู่แยกออกมาจากส่วนอื่นๆของตัวบ้านเลยนะแล้วก็ตรงผนังเนี่ยมันจะมีแสงธรรมชาติที่แบบส่องเข้ามาทำให้มันแบบดูสวยงามมากเราสามารถใช้ห้องนี้ทำพวกงานอดิเรกที่แบบอาจจะเกี่ยวกับสวนหรืออาจจะแบบเกี่ยวกับรถยนต์ที่แบบเราไม่อยากเอาไปเลอะอยู่ในบ้านแต่มาใช้ห้องนี้แทนส่วนทางเข้าบ้านจริงๆเนี่ยจะอยู่ฝั่งนี้ซึ่งเมื่อเราเปิดประตูเข้ามาแล้วเนี่ยทุกคนมันจะมาเจอกับโถงทางเดินที่อยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับด้านหลังผมตรงนี้จะมีประตูอีกบานหนึ่งที่จริงๆมันคือประตูที่เราเข้ามาจากทางฝั่งหน้าบ้านนั่นเองแล้วก็เวลาเราเดินเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นตัวโถงบันไดซึ่งเป็นโถงบันไดที่อลังการมากเลยนะบ้านหลังนี้เขาดีไซน์ให้โถงบันไดเนี่ยมันคอนเน็กตั้งแต่ชั้นล่างสุดไปจนถึงบนดาดฟ้าเลยแล้วเขามีการออกแบบให้แสงธรรมชาติเนี่ยมันสามารถเข้ามาได้จากทุกทิศทุกทางเลยนะครับทำให้ตัวโถงบันไดเนี่ยมันจะสว่างอยู่ตลอดทั้งวันคนที่เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้นะฮะคือเขาเป็นสถาปนิกนะครับแล้วเขาก็ออกแบบบ้านหลังนี้สร้างมันขึ้นมาเนี่ยเพราะตอนแรกตั้งใจว่าเขาจะอยู่เองแต่ว่าก็เกิดเหตุสุดวิสัยทำให้ต้องประกาศขายบ้านหลังนี้ไม่ได้อยู่แล้วนะฮะไอความที่เขาตั้งใจจะอยู่เองเนี่ยมันเลยทำให้เขาจัดเต็มกับวัสดุงานโครงสร้างงานตกแต่งทุกอย่างเท่าที่ทำได้นะก็คืออะไรอยากใช้เองก็มาใส่ในบ้านหลังนี้รวมถึงควบคุมงานก่อสร้างเองด้วยนะคืออย่างบันไดเนี่ยคือเขาแบบเป็นคนลงมือติดตั้งด้วยตัวเองเลยนะซึ่งสุดยอดมากไม่ค่อยจะมีหรอกบ้านที่มันเป็นลักษณะนี้ส่วนคนที่เป็นคนดูแลเรื่อง Interior Design ของบ้านหลังนี้ก็คือการตกแต่งภายในทั้งหมดเนี่ยเป็นบริษัทชื่อว่า Moon Architect นะครับก็ทำให้บ้านหลังนี้ออกมาดูสวยงามทีเดียวส่วนห้องแรกที่เราจะพาไปดูเนี่ยจะเป็นห้อง Living Area ที่อยู่ตรงนี้นะครับห้องนี้ฟังก์ชันของเขาเนี่ยก็คือมันจะเป็นโซฟาสำหรับนั่งดูทีวีเนาะแล้วก็เพดานของห้องนี้มันจะเป็นห้องเพดานสูงดังนั้นข้างบนเนี่ยเขาจะใส่เป็นชั้นลอยเอาไว้แล้วก็ทำเป็นตู้เก็บหนังสือซึ่งมันมีดีเทลบางอย่างที่ผมอยากจะให้ทุกคนสังเกตไปพร้อมกันนะฮะอย่างแรกคือช่องแสงห้องนี้มันจะได้แสงธรรมชาติเยอะมากเลยจะมีประตูกระจกอยู่ฝั่งหนึ่งแล้วก็ด้านข้างตรงนี้ก็จะมีกระจกอีกบานใหญ่ที่ดึงแสงจากบันไดเข้ามาและอีกจุดหนึ่งเนี่ยที่น่าสนใจมากคือใต้ทีวีนะครับใต้ทีวีเขาจะทำเป็นเหมือนกระจกฝ้าที่ทำเป็นช่องแสงยาวตลอดแนวของบ้านเลยการที่เขาทำเป็นช่องแสงแบบนี้มันทำให้ห้องดูแบบสวยงามขึ้นมากเลยและอีกอย่างหนึ่งคือเขาเอางานโครงสร้างเนี่ยมาเป็นส่วนหนึ่งของงานอินทีเรียได้อย่างแนบเนียนมากอย่างแรกคือตัวชั้นวางทีวีตัวนี้จริงๆมันคือคานของบ้านหลังนี้นะมันเป็นคานตลอดแนวเลยนะครับแต่ว่าเขาทำให้มันดูเนียนไปกับบ้านโดยการแบบปิดผิวให้มันเป็นหินให้มันแบบเนียนไปกับวัสดุอื่นๆและอีกอย่างหนึ่งก็คือเสาของตัวบันไดวนตัวนี้จริงๆมันคือเสากลางของบ้านหลังนี้มันเป็นเสาเพียงต้นเดียวของบ้านหลังนี้ด้วยเพราะว่าโครงสร้างของบ้านหลังนี้จริงๆแล้วมันไม่ใช่พวกแบบก่ออิฐฉาบปูนเหมือนบ้านทั่วไป
แต่ว่ามันเป็นโครงสร้างคอนกรีตแบบหล่อในที่แบบนี้เขาจะเรียกว่า load bearing wall มันเป็นโครงสร้างที่แพงมากต้นทุนสูงมากนะฮะโดยปกติเราจะไม่เห็นอยู่ในบ้านหลังเล็กๆแบบนี้หรอกเราจะเห็นในอาคารขนาดใหญ่แต่ว่าการที่เขาทำด้วยโครงสร้างนี้มันทำให้บ้านนี้มันออกมาหน้าตาแบบนี้ได้นะครับส่วนชั้นลอยข้างบนเนี่ยเขาก็ทำดีนะทุกคนคือจริงๆพื้นที่มันไม่ได้เยอะมากหรอกผมสูง180เนี่ยคือฝ้านี่มันชนหัวพอดีเลยแต่ว่าเขาก็ใช้พื้นที่ได้ค่อนข้างคุ้มค่าอย่างเช่นตรงริมเสาตรงนี้จริงๆมันไม่ใช่เสาหรอกข้างหลังนี้มันเป็นช่องชาร์ปนะคือเขาจะหยุดแนวตู้ที่ตรงนี้ก็ได้แต่ว่าเขาไม่ทำเขายังดันต่อไปอีกหน่อยนึงนะครับเพื่อให้มันเกิดพื้นที่ที่แบบสามารถใช้งานเพิ่มได้อีกนิดหนึ่งนะฮะให้มันคุ้มค่าทุกตารางนิ้วแล้วก็ตลอดแนวตู้ตรงนี้เขาก็จะติดเป็นหลอดไฟ LED นะครับเพื่อให้พื้นที่ข้างบนมันดูแบบดูสว่างดูน่าใช้งานแล้วก็ดูไม่อึดอัดต่อมานะฮะเราจะพาไปดูพาร์ทของห้องครัวซึ่งอยู่ชั้นเดียวกับ living เลยครัวของบ้านหลังนี้คือเจ้าของบ้านใส่ใจมากๆแล้วก็เป็นหนึ่งในฟังก์ชันที่เขาให้น้ำหนักเยอะมากเพราะว่าแบบห้องครัวใหญ่มากเลยทุกคนพาดูฟังก์ชันก่อนดีกว่าเราเดินเข้ามาปุ๊บเราจะเจอกับเคาน์เตอร์ไอแลนด์ยาวขนาดใหญ่อันนี้ต่อเนื่องไปเป็นส่วนของโต๊ะกินข้าวเลยตัวเคาน์เตอร์ไอแลนด์เนี่ยข้างบนเนี่ยเป็นท็อปหินชิ้นเดียวกันยาวตลอดต่อเนื่องเลยนะครับฟังก์ชันของตรงนี้คือเขาเอาไว้ประกอบอาหารแล้วก็เตรียมอาหารแล้วก็ล้างจานอยู่บริเวณนี้ส่วนเครื่องใช้ไฟฟ้าของบ้านหลังนี้ตู้เย็นนี่จะเป็นของยี่ห้อ Fisher & Paykel นะครับนำเข้าจากนิวซีแลนด์ขนาด32คิวคือตู้เย็นใหญ่อลังการมากๆเก็บของกินได้เยอะมากนะครับรวมถึงว่าฝั่งนี้จะเป็นเตาอบแล้วก็ไมโครเวฟของยี่ห้อ Smeck นะครับรวมถึงเตาไฟฟ้าตัวนี้ด้วยแต่ทีเด็ดคือนี้ครับที่ดูดควันนะฮะที่ดูดควันอันนี้จะเป็นของยี่ห้อ Schweigen อันนี้มันเป็นแบรนด์จากออสเตรเลียแต่ว่าเขาไปผลิตที่เยอรมันข้อดีของมันก็คือมันเงียบมากแล้วคืออันนี้ผมเปิดเบอร์สุดเลยแต่ว่ามันก็ยังแบบเสียงไม่ได้ดังมากทุกคนแต่ว่าแรงกำลังดูดของมันนี่คือดีมากนะฮะส่วนด้านหลังฝั่งนี้จะมีตู้เก็บของนะฮะที่หน้าบานของเขาเนี่ยจะสามารถเลื่อนสไลด์เข้าไปเก็บด้านข้างเป็น Pocket Door แบบนี้ได้นะครับซึ่งการทำแบบนี้เวลาเราใช้งานเนี่ยคือสมมุติว่าเราเปิดประตูอันนี้ค้างไว้อะตรงกลางมันก็ยังสามารถเดินผ่านได้หน้าบ้านมันจะไม่ออกมาเกะกะชุดครัวภายในบ้านหลังนี้เขาจะเป็นของยี่ห้อโพเดียมนะครับซึ่งเป็นแบรนด์เฟอร์นิเจอร์ของไทยนี่แหละโดยคอลเลกชันนี้มันจะเป็นคอลเลกชันที่ชื่อว่า Blocksmith นะครับ Blocksmith มันจะเป็นครัวโมดูล่าซึ่งจริงๆมันจะมีแบบโมดูลของครัวเป็นแบบตู้ใบใหญ่ใบเล็กสูงเตี้ยอะไรแบบนี้จนประกอบรวมกันกลายเป็นครัวทั้งชิ้นอันนี้นะครับครัวแบบนี้มันจะเป็นครัวที่ผลิตจากโรงงานคุณภาพการผลิตมันจะสูงกว่าการที่เรามาแบบตัดไม้อยู่หน้างานพึ่งฝีมือช่างตรงแบบบริเวณหน้างานอะไรแบบนี้แล้วก็สิ่งที่เขาทำตรงบ้านหลังนี้ก็คือพอผลิตทั้งหมดมาเสร็จปุ๊บเนี่ยก็แค่ขึ้นมาประกอบจนมันกลายเป็นครัวแบบนี้เท่านั้นเองใช้เวลารวดเร็วมากๆนะครับแต่สำหรับบ้านหลังนี้มันจะพิเศษขึ้นไปอีกหน่อยนึงคือเขาจะมีการคัสตอมบางจุดให้มันฟิตกับพื้นที่หรือการตกแต่งที่ดีไซเนอร์ของบ้านหลังนี้เขาอยากได้ยกตัวอย่างเช่นนะฮะตัว LED strip ที่อยู่ตรงผนังตรงนี้ซึ่งมันจะอยู่ระหว่างแก็บของชุดครัว2อันนะแล้วมันวิ่งขึ้นไปตรงบริเวณฝ้าแล้วก็ยาวต่อเนื่องไปอีกฝั่งหนึ่งของห้องเลยนะครับเชื่อมโยงกันจนเป็นเส้นเดียวเลยซึ่งอันเนี้ยดูเหมือนจะเป็นดีเทลง่ายๆนะแต่จริงๆทำยากมากนะครับเพราะว่าต้องใช้ช่างหลายทีมเลยมาคุยกันทั้งช่างครัวช่างไฟช่างฝ้าช่างสีอะไรแบบนี้จนเก็บงานออกมาให้มันเนียบกลายเป็นเส้นยาวต่อเนื่องได้แต่พอทำออกมาได้แบบนี้แล้วมันเป็นดีเทลที่สวยมากเลยนะครับซึ่งนอกจากชุดครัวนะฮะเฟอร์นิเจอร์ส่วนอื่นๆที่เป็นงานไม้ภายในบ้านเนี่ยโพเดียมเขาเป็นคนทำเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวนะฮะหรือว่า storage พื้นที่เก็บของตู้เสื้อผ้าอะไรแบบนี้นะครับซึ่งเดี๋ยวเราก็จะค่อยๆพาไปดูในส่วนอื่นๆของบ้านต่อไปนะครับแต่ก่อนที่จะไปขอพูดถึงสปอนเซอร์ของคลิปนี้ก่อนนะครับก็คือหุ่นยนต์ดูดฝุ่น Roborock นั่นเองครับนี่คือ Roborock S7 Max V Series นะครับหุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นอัจฉริยะระดับ High End ที่ฉลาดและมีประสิทธิภาพที่สุดในตอนนี้ครับตัวเขาเองสามารถดูดฝุ่นแล้วก็ถูพื้นไปพร้อมกันได้ในตัวเดียวนะครับซึ่งเขาจะมีจำหน่าย3แบบครับแบบแรกคือ Roborock S7 Max V นะครับแบบที่จะมีโรบอทกับด็อกชาร์จไฟปกติ
แบบที่ 2 คือ Roborock S7 Max V Plus นะครับที่จะมาพร้อมกับ Roborock Auto Empty Dock หรือว่าแท่นเก็บฝุ่นอัตโนมัตินะครับที่มีระบบการกรองฝุ่นที่ดีที่สุดได้รับการรับรองจาก TÜV Highland ว่ามีแรงดูดที่คงที่แล้วก็ปราศจากสารก่อภูมิแพ้อีกด้วยครับและ Roborock S7 Max V Ultra ที่จะมาพร้อมกับ Ultra Dock ที่จะสามารถเก็บฝุ่นเติมน้ำซักผ้าถูพื้นแล้วก็ชำระล้างตนเองอัตโนมัติครบจบในตัวเดียวเลยนะครับใครสนใจตัวไหนสามารถเข้าไปดูที่ลิงก์ที่อยู่ในวิดีโอ description ได้เลยครับต่อมานะฮะเราจะพามาดูห้องนอนของบ้านหลังนี้นะครับบ้านหลังนี้มี3ห้องนอนห้องแรกนี้จะเป็น Master Bedroom ก่อนเลยนะครับซึ่งเปิดเข้ามาปุ๊บจะเจอกับผ้าม่านแล้วพอเราเปิดม่านออกเราก็จะเจอกับพื้นที่ของห้องนอนนั่นเองนะครับห้องนอนห้องนี้จะมี3ฟังก์ชันรวมอยู่ด้วยกันเลยก็มีส่วนของเตียงนอนมีห้องน้ำแล้วก็ห้องแต่งตัวตรงบริเวณหัวเตียงเนี่ยเขาจะบิ้วเป็นพื้นที่ตู้เก็บของนะซึ่งมันจะเป็นดีไซน์ที่ประหยัดพื้นที่มากๆนะครับเพราะว่ามันจะเป็นส่วนเดียวกันกับหัวเตียงไปเลยแล้วก็แม้แต่ชั้นวางของที่อยู่ด้านหลังตรงนี้ยังสามารถแบบซ่อนของเล็กๆน้อยๆไว้ตรงนี้ได้นะฮะก็คือเหมือนกับเก็บทุกตารางนิ้วเลยนะฮะทุกคนอีกฝั่งนึงเนี่ยมันจะเป็นส่วนของช่องแสงช่องหน้าต่างนะครับซึ่งจะเป็นรูปตัว L บางคนจะดูแล้วจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมช่องแสงของบ้านหลังนี้มันดูแปลกๆคือจริงๆแล้วมันเป็นส่วนหนึ่งของงานดีไซน์นะเพราะว่าช่องแสงที่เนี่ยมันจะ connect เชื่อมต่อกันไปยังถึงห้องอื่นๆเลยนะครับเวลาเราดูในภาพรวมเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเส้นสายของแสงในบ้านหลังนี้มันแบบมีความต่อเนื่องกันไปยังห้องต่างๆนะซึ่งการที่เขาจะทำแบบนี้ได้เขาต้องแบบวางแผนเยอะมากนะลำพังแค่ให้เส้นมันต่อกันมันไม่ยากหรอกแต่ว่าแบบมันต้องไปอยู่ในตำแหน่งที่ถูกทางในแต่ละห้องด้วยเพื่อให้มันสามารถใช้งานได้ดีใช่ไหมครับส่วนต่อมาเนี่ยคือพาร์ทของห้องน้ำนี่เอาจริงๆมันคือส่วนเดียวกันกับพื้นที่ของห้องนอนเลยนะเพราะว่าเขากั้นแค่ผ้าม่านตรงนี้เองเนี่ยแต่คืออย่างที่บอกไปว่าจริงๆห้องนี้มันพื้นที่มันไม่ได้ใหญ่มากนะดังนั้นเนี่ยเขาเลยต้องใช้เอลิเมนต์ของดีไซน์บางอย่างมาช่วยทำให้ห้องมันดูใหญ่ขึ้นอย่างเช่นเขาไม่กั้นผนังเขาใช้เป็นผ้าม่านแทนนะครับมันจะให้ความรู้สึกที่มันแบบดูสบายกว่าดูไม่อึดอัดไม่ต้องมีผนังแบบตันๆมากั้นและอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องวัสดุพื้นนะครับที่เขาจะใช้พื้นชนิดเดียวกันเนี่ยตั้งแต่นอกห้องเข้ามาจนถึงในห้องต่อเนื่องเข้าไปยังห้องน้ำและแรปขึ้นไปบนผนังอะไรแบบนี้พอเขาใช้วัสดุเดียวกันที่มันต่อเนื่องเข้ามาแบบนี้มันจะทำให้พื้นที่มันดูใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็อยากจะให้ดูดีเทลของวัสดุพื้นนิดนึงอันนี้มันเป็นหินอ่อนทุนด้าเกรย์นะครับโดยปกติเนี่ยเท็กเจอร์มันจะไม่ได้เป็นแบบนี้มันจะเงาเหมือนกับหินอ่อนทั่วๆไปที่เราเคยเห็นนะแต่ว่าอันนี้เขาใช้เทคนิคการกัดด้วยกรดนะครับแล้วก็เอาแปรงมาขัดทำให้ผิวสัมผัสเนี่ยมันจะมีความด้านๆหน่อยจากเดิมที่มันเรียบๆมันจะหยาบลงนิดนึงแต่มันจะทำให้เห็น texture ของหินที่มันสวยงามมากยิ่งขึ้นมันจะชัดขึ้นนะครับส่วนถัดมาตรงนี้จะเป็นเคาน์เตอร์อ่างล้างหน้านะครับเคาน์เตอร์อ่างล้างหน้าเนี่ยก็มีดีเทลเหมือนกันท็อปหินด้านบนนี้จะเป็นท็อปหินสังเคราะห์ยาวตลอดแนวเลยนะครับแล้วก็มันจะไม่มีรอยต่อเลยอะมันดูแล้วแบบมันเป็นชิ้นเดียวกันยาวสวยงามเลยตั้งแต่ตรงเคาน์เตอร์ขึ้นมาจนถึงผนังตรงนี้เลยแล้วต่อมาคือกระจกเนี่ยมันสามารถเปิดออกได้แบบนี้นะครับเพื่อใช้เป็นกระจกแต่งตัวเวลาสาวๆหลายๆคนจะชอบที่มันมีกระจก3ด้านแบบนี้ที่แบบเราสามารถมองซ้ายมองขวาได้นะครับแล้วก็ข้างหลังนี้ก็ทำเป็นช่องเก็บของได้ด้วยนะฮะไม่ทิ้งพื้นที่เลยนะครับและอีกหนึ่งดีเทลที่อยากจะให้ดูคือการเข้ามุมของวัสดุตรงนี้คือตรงนี้มันจะมีลักษณะพื้นผิวมันจะโค้งๆแบบนี้ใช่ไหมอันนี้ทำยากมากนะคือเคาน์เตอร์หินเนี่ยก็ต้องโค้งใช่ป่ะตู้ที่เป็นไม้เนี่ยก็ต้องโค้งให้ได้องศาเดียวกันแล้วมันโค้งต่อเนื่องเข้าไปจนถึงส่วนของห้องแต่งตัวด้านในเลยส่วนภายในห้องแต่งตัวเนี่ยก็จะเป็นห้องเก็บเสื้อผ้านะครับทุกคนซึ่งเขาตั้งใจไม่ใส่หน้าบานมานะเพราะว่าจริงๆพื้นที่ของห้องนี้มันไม่ได้ใหญ่มากอยู่แล้วถ้าเกิดยิ่งปิดหน้าบานไปมันจะดูทึบไปหมดเลยดูแบบอึดอัดไม่ค่อยน่าใช้นะครับดังนั้นเขาก็เลยทำเป็นราวแขวนแบบนี้ให้มันดูสบายๆดูโปร่งหน่อยอย่างบางจุดที่แบบไม่มีตู้ก็ทำเป็นราวแขวนต่อเนื่องมาเลยให้มันเก็บเสื้อผ้าได้เยอะขึ้นนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เป็นดีเทลที่เขาตั้งใจโชว์คือเส้นไฟ LED ตรงนี้นะครับที่แบบตัว LED มันจะวิ่งตลอดแนวตู้เสื้อผ้าเข้ามุมโค้งแบบนี้มันดูยาวต่อเนื่องกันไปนะครับแล้วก็ทำให้ตัวห้อง walk-in closet เนี่ยมันดูสว่างแล้วก็ดูน่าใช้งานมากขึ้นด้วยอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะพูดถึงคือดีเทลของวัสดุไม้ที่เขาใช้ในบ้านหลังนี้เกือบทั้งหมดนะครับไม้ที่เขาเอามาใช้เป็นเฟอร์นิเจอร์ของบ้านหลังนี้เป็นไม้ที่เขาเรียกว่าไม้บาวบูเคอร์นะครับ
เป็นไม้นำเข้าจากเยอรมันผลิตโดยบริษัทชื่อว่า Paul Meyer จริงๆอันนี้มันเป็นไม้แปรรูปชนิดหนึ่งนะแต่มันจะไม่เหมือนพวกไม้ MDF HDF อะไรพวกนี้ที่เขามักจะเอามาทำโครงตู้กันพวก MDF อะไรพวกนี้มันจะเป็นเศษไม้ที่เอามาบดรวมกันแล้วขึ้นรูปมาเป็นแผ่นใช่ไหมแต่ว่าไม้บาวบูเคอร์ตัวนี้มันคือไม้จริงเลยไม้จริงที่เป็นแผ่นบางๆเอามาซ้อนกันนะครับแล้วก็อัดรวมกันเป็นก้อนผ่านกรรมวิธีอะไรต่างๆเนี่ยให้ตัวไม้มันอยู่ตัวแล้วมันจะเป็นไม้ที่แข็งแรงมากตรงมากไม่มีการบิดไม่มีการงอยต่อไปแล้วเขาก็เอาไม้ตัวนี้มาตัดเป็นแพนเนลทำพาร์ตต่างๆแล้วมาใช้ผลิตขึ้นมาเป็นเฟอร์นิเจอร์ให้กับบ้านหลังนี้นั่นเองนะครับซึ่งคุณสมบัติของมันเนี่ยจริงๆมันเหมือนไม้จริงเลยเหมือน solid wood เหมือนไม้เนื้อแข็งเลยนะครับเอามาทำโครงตู้อะไรพวกนี้ได้แต่สิ่งที่มันจะแตกต่างคือพวก texture พื้นผิวที่มันจะเป็นแบบเป็นเส้นๆเป็นริ้วๆแบบนี้ซึ่งเจ้าของบ้านเขาชอบเส้นสายอันนี้มากเขาก็เลยเอาอันนี้เป็นวัสดุหลักที่ใช้เหมือนกันทั้งบ้านเลยนะครับส่วนต่อมาเนี่ยจะพาไปดูห้องนอนเล็กกันบ้างนะครับซึ่งเปิดประตูเข้ามาทางฝั่งนี้ตัวห้องนอนเล็กเนี่ยมันมีดีเทลของงานเฟอร์นิเจอร์ที่อยากจะให้ดูเพิ่มอีกนะครับทุกคนจะเห็นว่าตรงนี้มันจะเป็นผนังคอนกรีตใช่ไหมที่ยาวต่อเนื่องกันมาตรงนี้แล้วก็ตรงนี้จริงๆมันเป็นช่องสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่ที่เขาเอาเฟอร์นิเจอร์งานไม้เนี่ยใส่เข้าไปนะครับซึ่งแค่พูดมันก็ฟังดูแบบก็ไม่ยากนี่ก็ผลิตไม้ขึ้นมาแล้วก็ต่อเป็นตู้แล้วก็ยัดใส่เข้าไปแต่จริงๆแล้วมันยากมากนะครับเพราะว่าแปลว่าระดับของคานตรงนี้มันต้องได้ระดับมากๆต้องตรงเป๊ะมากๆแล้วขนาดของเฟอร์นิเจอร์ที่วัดไซส์มาเนี่ยมันจะต้องแบบพอดีมากๆมันถึงจะฟิตเข้าไปได้ก็ต้องชมว่าโพเดียมเขาทำเก่งมากฟังก์ชันที่เขาทำออกมาตรงนี้ก็จะมีโต๊ะสำหรับนั่งเขียนหนังสือนะครับแล้วก็ข้างบนมีตู้เก็บของนิดหน่อยส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านะครับซึ่งจริงๆขนาดมันก็ไม่ได้ใหญ่มากหรอกแต่ว่าพอทำออกมาให้มันใช้งานได้ครบทุกฟังก์ชันห้องนี้มันก็สามารถอยู่อาศัยได้แบบสมบูรณ์ส่วนฝั่งนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับประตูห้องน้ำจะเป็นประตูสไลด์เปิดเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นว่าขนาดของห้องน้ำเนี่ยมันก็ไม่ได้ใหญ่มากเนาะแต่มันก็ได้ฟังก์ชันครบเหมือนกันตรงนี้มีโถสุขภัณฑ์พวกนี้จะเป็นตู้เก็บของทั้งหมดเลยนะสามารถเปิดเพื่อเก็บของได้นะครับแล้วก็ตรงนี้มีอ่างล้างหน้าเล็กๆมีเคาน์เตอร์สำหรับวางของและอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นส่วนของ shower box นะครับก็คือสามารถใช้งานได้ full function เหมือนกันแล้วพอเราเดินออกมาจากห้องนอนเล็กเนี่ยตรงนี้จะมีประตูอยู่บานหนึ่งซึ่งเปิดปุ๊บเราจะเจอกับลอนดรีนั่นเองครับทุกคนนี่ซึ่งอันดับแรกเลยเครื่องซักผ้าใหญ่มากอันนี้เป็น LG Twin Wash นะฮะก็ทำได้ทั้งซักแล้วก็อบแห้งในตัวเดียวกันนะครับแล้วก็พอซักตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยสมมุติว่าเราต้องการจะรีดผ้าเนี่ยตรงนี้ก็มีตู้สำหรับเก็บพวกโต๊ะรองเตารีดได้ด้วยนะครับแล้วก็มีพื้นที่สำหรับเก็บพวกขวดน้ำยาอะไรต่างๆของเราเนาะแล้วก็บางคนดูมาถึงตรงนี้อาจจะรู้สึกว่าอ้าวแล้วตากผ้าที่ไหนอะก็จริงๆตรงนี้เราขึ้นไปอีกนิดนึงเราก็เจอดาดฟ้าแล้วก็สามารถขึ้นไปตากผ้าข้างบนได้เลยแล้วเมื่อเราเดินต่อขึ้นมานะฮะก็จะมาถึงชั้นบนสุดของตัวบ้านซึ่งชั้นนี้ก็คือชั้น4นั่นเองนะครับก็อยากจะให้ดูอันนี้ก่อนครับอันนี้คือเสาที่ทำหน้าที่ซัพพอร์ตบันไดของบ้านทั้งหลังเลยนะขึ้นมาสุดแค่นี้แต่มันไม่ขึ้นไปจนถึงข้างบนเห็นปะแล้วข้างบนเขาตั้งใจเปิดโล่งให้โถงบันไดมันดูโปร่งดูกว้างขึ้นแล้วก็ถัดมาทางฝั่งนี้จะเป็นทางเดินออกไปยังดาดฟ้าของตัวตึกนะครับดาดฟ้าของบ้านหลังนี้เขาจะทำเป็นเหมือนกับพื้นที่นั่งพักผ่อนแบบ outdoor ที่จะมีม้านั่งมีอะไรต่างๆวางไว้ให้เราสามารถนั่งพักผ่อนได้สำคัญเลยคือตรงนี้มันปลูกต้นไม้ได้แล้วปลูกเป็นต้นไม้ใหญ่แบบนี้ได้เลยด้วยเพราะว่าเขาเตรียมพวกงานระบบอะไรต่างๆไว้เรียบร้อยแล้วเวลามีฝนตกลงมาอะไรพวกนี้ก็คือน้ำมันก็จะมีทางระบายมีทางเดรนของมันนะครับสิ่งที่ผมชอบอย่างหนึ่งคือเขาทำผนังโครงสร้างของบ้านเนี่ยขึ้นมาให้สูงแบบนี้เลยเพื่อทำให้พื้นที่ตรงนี้มันดูแบบ private หน่อยมันดูเป็นส่วนตัวน่าขึ้นมานั่งใช้งานนะครับแล้วก็เขาเปิดช่องแสงตรงกลางตรงนี้ไว้ให้มันเป็นจุดที่เราสามารถมองออกไปแล้วเห็นวิวที่มันสวยงามของตรงนี้ได้ทำให้ตรงนี้มันดูไม่อึดอัดแล้วก็ขึ้นมานั่งพักผ่อนได้ลมได้แสงธรรมชาติแล้วก็สุดท้ายนะครับจะมีอีกหนึ่งฟังก์ชันที่จะพามาดูคือห้องนอนเบอร์3นั่นเองซึ่งจะเป็นห้องนอนที่อยู่ชั้นบนสุดของตัวบ้านนะครับแล้วก็ห้องนี้เขาจัดออกมาพิเศษมากเลยอยากจะให้ดูฟังก์ชันก่อนฟังก์ชันคือเขาทำเป็นเหมือนกับห้องนอนญี่ปุ่นน่ะที่เขาจะบิ้วพื้นขึ้นมาให้มันสูงหน่อยนะครับใต้พื้นนี่จริงๆเก็บของได้นะแล้วก็จะวางเป็นเตียงแบบเตียงเตี้ยๆเป็นที่นอนแบบนี้เป็นฟูตองอ่ะ
แล้วก็มีการตกแต่งด้วยกรุไม้ทั้งผนังแล้วก็เพดานนะครับตรงนี้เป็นตู้เก็บของหมดเลยนะสามารถเปิดเก็บของได้นะครับแล้วก็ตรงนี้มีพวกชั้นวางของด้วยส่วนพวกห้องน้ำหรือว่าห้องแต่งตัวเนี่ยจะอยู่ด้านหลังของตัวเตียงอันนี้นะครับก็สามารถใช้งานได้อย่าง full function และที่สำคัญเลยคือผนังกระจกฝั่งนี้เนี่ยมันจะสามารถมองออกไปเห็นสวนดาดฟ้าของเราได้แล้วก็ถ้าเกิดสมมุติว่าเราจัดสวนไว้สวยๆเนี่ยมันก็จะกลายมาเป็นวิวที่สวยงามของห้องนี้เลยเจ้าของบ้านเนี่ยเขาตั้งใจว่าห้องนี้มันจะเป็นห้องนอนแบบอาจจะเป็นห้องนอนสำหรับลูกหรือว่าห้องนอนสำหรับแขกที่มาหาก็ให้เขาขึ้นมาพักผ่อนที่ห้องนี้ได้นะครับโอเคครับทุกคนเดินดูบ้านเสร็จเรียบร้อยนะฮะความจริงมีอีก1ห้องที่ผมยังไม่ได้พาไปดูนะครับเป็นห้องลับสำหรับเก็บสมบัติที่อยู่ชั้นใต้ดินนะฮะแต่ผมคงไม่พาไปดูเพราะว่าไม่งั้นมันก็จะไม่ใช่ห้องลับอีกต่อไปใช่ไหมฮะแต่ทีนี้เรามาพูดถึงบ้านหลังนี้กันดีกว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านหลังที่ผมว่าพิเศษมากๆหลังหนึ่งเลยนะคือผมไปดูบ้านมาก็หลายที่ใช่ไหมยังไม่เคยเจอบ้านหน้าตาแบบนี้เลยมันเป็น one of a kind จริงๆคือแบบมีหลังเดียวในโลกอ่ะเจ้าของบ้านเนี่ยคนที่เป็นคนออกแบบบ้านหลังนี้ผมว่าเขาเป็นคนที่ appreciate เรื่องของดีเทลมากๆคือเขาทำบ้านออกมาเนี่ยคือแบบมันเนียบมากทุกตารางนิ้วเลยอ่ะอะไรที่มันไม่สวยอะไรที่มันแบบดูไม่เรียบร้อยอะไรเงี้ยเขาจะทำการเก็บซ่อนเอาไว้ในจุดต่างๆของตัวบ้านนี้ไว้อย่างดีมากๆเลยนะครับซึ่งผมรู้สึกชื่นชมในเรื่องนี้มากๆเลยนะวัสดุอุปกรณ์ต่างๆภายในบ้านเนี่ยก็ใช้ของดีนะครับรวมถึงเฟอร์นิเจอร์ก็เป็นโพเดียมทั้งหลังเนาะซึ่งงานของเขาก็ทำออกมาได้เนียบมากเช่นเดียวกันแต่ทีนี้บ้านหลังเนี้ยมันคงจะไม่ใช่บ้านสำหรับคนทุกคนเพราะว่ามันเป็นบ้านที่มีสเต็ปเยอะมันเป็นบ้านที่สูงโอเคถึงแม้ว่าจะมีลิฟต์ก็ตามนะครับแต่มันคงจะไม่เหมาะสำหรับคนที่แบบอาจจะมีลูกเล็กหรืออาจจะมีผู้สูงอายุอาศัยอยู่ในครอบครัวด้วยแล้วก็บ้านหลังนี้มันไม่ใช่บ้านที่มีพื้นที่กว้างๆพื้นที่ในแต่ละชั้นเนี่ยมันแค่ประมาณสัก100 ตารางเมตรเท่านั้นเองเมื่อหารเฉลี่ยกันมาแล้วนะครับแต่ทีเนี้ยไอพื้นที่ที่มันไม่ได้ใหญ่เนี่ยเขาชดเชยมาด้วยเรื่องของดีไซน์ที่เขาพยายามจะทำให้เราสามารถอาศัยอยู่ใน small space ได้นะครับฟังก์ชันต่างๆนี่เขาพยายามใส่มาให้ครบนะเขาไม่ตัดออกแต่เขาเลือกที่จะลดขนาดลดสเกลของมันให้มันอยู่ร่วมกันได้ซึ่งถ้าเกิดเราเป็นคนที่รับได้กับเรื่องข้อจำกัดต่างๆของบ้านเหล่านี้ผมว่ามันเป็นบ้านที่โคตรเจ๋งเลยมันเป็นบ้านที่โคตรเท่เลยแต่ว่าถ้าเกิดเราจะอยู่อาศัยจริงๆเราก็ต้องเตรียมตังค์ในกระเป๋าไว้เยอะหน่อยเพราะว่าตรงนี้มันคือสาทรนะสาทรนี่คือเราอยู่คอนโดย่านสาทรมันยังแพงเลยอะแต่นี่มันคือบ้านเดี่ยวทั้งหลังอะดังนั้นราคามันก็เลยโดดไประดับ100 ล้านนะครับก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับบ้าน55สาทร15นะฮะถ้าใครมีบ้านเจ๋งๆนะครับอยากให้ผมไปรีวิวนะฮะสามารถส่งเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นคอนแทคไว้ข้างล่างนี้นะครับแล้วก็ตอนหน้าจะพาไปที่ไหนอีกก็ต้องโปรดติดตามแล้วเดี๋ยวบูมธลิตขอลาไปก่อนสวัสดีครับ